วันนี้น้องฝันกับน้องเล่จะมารีวิว แต่ว่ามีตัวนี้ไม่ด้วย ลาดค่ะ ที่จริงมันมีแบบนี้ด้วยนะน้องเราชื่อปิดตาแบบนี้นะอ้าวเด็ดน่าก่อนนะครับ พาไปเที่ยวดีกว่าไปเที่ยวกันไปเที่ยวรอบห้องกันไปนี่เป็นหมอนข้างสุดโปรด หมอนข้างสุดโปรด อุ้ย โอ้ย โอ้ย แล้วก็เราจะมีเพจ ใช่นะ เราจะมีเพจการต่อเคเฟสอยู่นี่ถ้าน้องๆอยากซื้อน้องๆไปซื้อที่เมกาเลยนะ เมกาบางนา